เอ่อคลิปนี้ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์การถูกโรงแรมเทตอนเวลา5 ทุ่มครึ่งก็แล้วกันตอนนี้พยายามระงับความโมโหอยู่นะฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นรู้ปะผมส่งหลักฐานทั้งหมดที่ผมจ่ายตังค์กระทั่งรายละเอียดการตัดบัตรเขาบอกว่าไงรู้ปะไม่มีอีเมลส่งมาวันนี้ครับแล้วผมก็เลยถามว่าแล้วผมจะต้องทำยังไงก็ไม่รับผิดชอบไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นด้วยครับคือปกติผมไม่ค่อยจะหงุดหงิดกับโรงแรมง่ายๆนะตอนนี้ผมก็เลยมาอีกที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆแพงอยู่คือละ1,000 กว่าบาทโมโหมากๆใจล่มๆผมเชื่อว่าปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นได้นะแต่สิ่งที่โรงแรมควรทำคืออะไรต้องรับผิดชอบลูกค้าก่อนไหมหรือว่าอย่างน้อยแสดงความช่วยเหลืออะไรสักอย่างแต่นี่คือสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะเห็นหน้าผมแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปที่สนุกสนานนะครับเอาจริงชีวิตนี้ไม่อยากจะถ่ายคลิปอะไรแบบนี้เลยนะฮะคร่าวๆก็คือผมได้เจอโรงแรมที่แย่ที่สุดที่เคยเจอมาอยู่ในไทยครับอยู่ที่สถานีดอนเมืองนั่นเองเรื่องราวมันเกิดมาจากอะไรเดี๋ยวจะขอเรียบเรียงคำพูดก่อนนี่ใช้เวลาสักพักหนึ่งละให้ใจเย็นลงนะฮะไม่งั้นคลิปนี้น่าจะเต็มไปด้วยถ้อยคำหยาบคายเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะเราอยากจะมาพูดข้อมูลแล้วก็อยากจะเตือนให้เพื่อนๆระมัดระวังด้วยนะครับอย่างแรกเลยที่นี่ที่ไหนที่นี่ยังเป็นประเทศไทยอยู่นะครับใครที่จะไปต่างประเทศหลายคนถ้ามีไฟลท์เช้าก็มักจะต้องมาพักสนามบินดอนเมืองครับพรุ่งนี้ผมมีไฟลท์บินไปโอกินาวานะครับนี่หลายๆคนน่าจะรู้กันว่ามันเกิดขึ้นหลังจากวันคอนเสิร์ตโยโซบิเป็นแค่วันเดียวยังใส่กางเกงช้างโยโซบิอยู่เลยอ่ะคือยังอยู่ในสภาพมูดในคอนเสิร์ตยังอารมณ์ดีอยู่เลยอ่ะและเหตุการณ์ถือว่าพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือคือตอนนี้หัวร้อนมากหลายๆคนที่บินรูทนี้คงจะรู้แหละว่าจากดอนเมืองอ่ะมันเช้าค่อนข้างมากรู้สึกจะ8 โมงกว่าใช่ไหมก็ตามหลักเราควรไปถึงสนามบินก่อนเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงนะฮะ8 7 6 5ก็ควรไปถึงสักแบบตีห้า6 โมงอะไรก็ควรไปถึงแล้วถ้าใครมีบ้านอยู่กรุงเทพก็คงไม่มีปัญหาก็แค่ตื่นเช้าแต่ว่าสำหรับคนต่างจังหวัดอย่างผมมันไม่มีไฟลท์ที่สามารถคอนเน็กเช้าได้ยังไงก็ต้องพักค้างคืนที่กรุงเทพก่อน1 คืนจะไปที่ไหนเราก็ต้องจองโรงแรมใช่ไหมเว็บจองยอดนิยม Booking Agoda ซึ่งคราวนี้จองจาก Booking เอาจริงที่พัก Booking มาไม่เคยมีปัญหามาก่อนแทบจะไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยไม่ใช่แทบอะไม่เคยเลยแหละคือบางทีมันก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่แบบ Booking เขียนว่าเช็คอินเช้าได้อะไรเงี้ยแต่ไปถึงไม่มีพวกบริการเสริมอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเอาจริงผมก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นไม่เคยว่าอะไรเลยเป็นคนที่เอาจริงไม่ค่อยเรื่องมากจนบางทีก็รู้สึกว่าหรือเราเป็นคนที่ยอมให้คนอื่นเอาเปรียบเกินไปคิดสภาพดูว่าถ้าเกิดแบบเจอก๋วยเตี๋ยวแล้วในชามก๋วยเตี๋ยวอะมันมีเศษพลาสติกอยู่ผมก็จะเป็นประเภทคีบเศษพลาสติกทิ้งไปแล้วก็กินต่อถ้ามันไม่แบบหนักหนาเกินไปอย่างเงี้ยก็นิดๆหน่อยๆผมก็จะเป็นคนที่แบบไม่มีพลาสติกอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวเอาไปเปลี่ยนให้ผมคือถ้ามันนิดหน่อยจนแบบพอจะมองข้ามได้ผมก็โอเคเขี่ยออกแล้วก็กินไปเงียบๆไม่อะไรแต่ว่าคราวนี้ก็คือพอจองที่พักโอกินาวาเสร็จเราก็รู้ละเพราะไฟล์นี้ผมเคยบินหลายรอบแล้วนะฮะก็รู้ว่าเราต้องจองที่พักแถวดอนเมืองซึ่งแถวเนี้ยผมก็พักมาหลายที่คราวนี้ก็เลยลองเปลี่ยนมาแบบใกล้ๆหน่อยสามารถเดินลงจากสถานีดอนเมืองข้ามถนนมาได้ซึ่งแถวนี้มีหลายโรงแรมมากนะใครที่เคยมาพักแถวนี้น่าจะรู้ดีว่ามันมีโรงแรมทั้งถูกทั้งแพงอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวผมไปเจอโรงแรมหนึ่งซึ่งเอาจริงคะแนนรีวิวก็ปัจจุบันที่ผมเห็นอยู่ก็ประมาณ6กว่าปะอะไรประมาณนั้นแต่ว่าที่หน้าโรงแรมเขายังทำป้ายbooking หรือว่าอะไรสักอย่างตอนเลทได้8อยู่แปะไว้หน้าโรงแรมผมเห็นอยู่มันก็ใช้นอนแค่คืนเดียวอ่ะก็ไม่เอาหรูไม่เอาอะไรมากมาถึงโรงแรมก็ค่อนข้างดึกตื่นเช้าก็เดินข้ามไปดอนเมืองอะไรแค่นั้นนะครับวันนี้ผมมาถึงประมาณ5 ทุ่มที่สำคัญคือตอนเช้าอ่ะผมโทรแจ้งเขาแล้วด้วยผมโทรไปสอบถามเขาว่าถ้าเกิดผมเช็คอินแบบดึกหน่อยสักประมาณเกือบเที่ยงคืนอย่างเงี้ยมีคนอยู่หรือเปล่าตอนเช้าโทรไปเป็นเสียงผู้หญิงเขาตอบมาว่ายังไงก็จะมีกุญแจเขียนชื่อลูกค้าไว้วางไว้นั่นแหละถ้าไม่มีพนักงานเราก็โอเคอย่างน้อยเราก็รายงานเขาแล้วนะแต่ว่าก็รู้สึกนิดนึงว่าทำไมเขาไม่คิดจะถามชื่อเราเหรอว่าแบบจองมาชื่ออะไรคะคุณลูกค้าอะไรเงี้ยดูภาพห้องภาพอะไรก็เป็นห้องทั่วไปผมไม่ได้ติดอะไรนอนไม่นานผมก็ไม่ได้ค่อยซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่เป็นโรงแรมที่มีชื่อสัตว์น่ารักอะไรประมาณนั้นก็แล้วกันเรียกว่าโรงแรมสัตว์ก็แล้วกันนะฮะพอมาถึงที่พัก
ก็เวลาประมาณนั่นแหละ5 ทุ่มกว่าๆนะครับไฟข้างในโรงแรมค่อนข้างมืดๆหน่อยแล้วก็มีแบบติดๆดับๆติดๆดับๆอยู่บ้างฟรอนต์ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พอลองเปิดประตูอยู่เป็นประตูเลื่อนนะแล้วก็เปิดประตูไปคลืดมันยังเปิดได้นี่หว่าแสดงว่าน่าจะมีพนักงานอยู่หรือเปล่าก็เข้าไปแล้วก็ตะโกนเรียกกดปิ้งปองก็แล้วตะโกนเรียกก็แล้วไม่มีใครออกมาเลยแล้วคือสภาพตรงฟรอนต์มันเหมือนกับมีหมวกกันน็อกมีอะไรเศษขยะอะไรไม่รู้วางไว้เต็มไปหมดเลยนึกถึงเมื่อเช้าเราโทรถามมาแล้วไอ้เบอร์ที่ผมโทรถามเป็นเบอร์ที่เขาให้ไว้ใน Booking ด้วยนะฮะคือกดต่อจากแอป Booking เลยก็เขาบอกว่าจะทิ้งกุญแจไว้ให้ใช่ไหมผมเข้าไปก็เจอตะกร้าอยู่มันเขียนว่าถ้าพนักงานเปลี่ยนกะอะไรเงี้ยให้เอากุญแจที่อยู่ในตะกร้านี้ผมก็ไปพลิกดูชิบหายแล้วไม่มีอะไรในตะกร้าเลยมีแต่กระดาษไอ้ที่เขียนอันนั้นอยู่ในตะกร้าแล้วก็จะทำยังไงตอนนี้ในตะกร้าก็ไม่มีแล้วกดกลิ่งเรียกพนักงานยังไงก็ไม่มีระหว่างที่นั่งรออยู่ก็ลองโทรไปเบอร์เมื่อเช้าดูนะเบอร์ที่เขาบอกว่าจะทิ้งของไว้ในตะกร้านั่นแหละ5 ทุ่มกว่าแอบเกรงใจเขาเกรงใจด้วยเราเป็นลูกค้าแต่เราเกรงใจเขานะฮะโทรไปเขาก็ไม่รับเอาแล้วไงวะทำไงดีหน้าเคาน์เตอร์มีเหมือนเป็น QR code ให้แอดไลน์แอดไลน์ส่งข้อความไปเงียบกริบสิ้นหวังละผมก็พยายามเปิดดู Booking อีกทีว่าเราโทษตัวเราก่อนมันใช่ไหมโรงแรมถูกใช่ไหมโรงแรมถูกนะวันก็ถูกนะขึ้นด้วยว่าตัดบัตรไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมคุณจ่ายเงินไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมแล้วก็เข้าไปดูในบัตรว่ามียอดตัดไหมเมื่อเดือนธันวาก็มีหลักฐานการจ่ายเงินเรามีหมดคือเราก็ต้องโทษตัวเองก่อนว่าแบบอย่างแรกเลยเราจองผิดโรงแรมหรือเปล่าเรามาผิดที่ไหมแล้วก็วันดูวันมันก็ถูกวันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเดินออกไปนอกร้านเขาเขียนเบอร์ไว้ที่ประตูอีก2 เบอร์กูโทรทั้ง2 เบอร์เลยโทรไปจนไปติดเบอร์1เป็นเสียงผู้ชายรับคราวนี้นะฮะผมมาที่โรงแรมแล้วครับแต่ว่าไม่เจอคนเลยแล้วก็ไม่มีกุญแจอยู่ด้วยเขาก็ถามว่าจองไว้เมื่อไหร่เสียงนี้เลยนะถามสวนมาแบบนี้จองไว้เมื่อไหร่จองไว้นานแล้วครับจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยนี่ถอดคำต่อคำเลยนะผมจำได้ทุกคำเพราะมันเพิ่งเกิดเหตุการณ์เพิ่งตะกี้เองเขาบอกว่าไม่ใช่จองไว้วันไหนที่จะมาพักก็วันนี้สิครับผมก็อยู่ที่โรงแรมแล้วครับแล้วก็ไม่มีคนเมื่อเช้าก็โทรมาถามแล้วด้วยเขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่มีอีเมลส่งมาวันนี้แต่ว่าจ่ายตังค์ไปหมดแล้วนะครับหลักฐานก็มีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่างั้นก็ส่งหลักฐานมาในไลน์ก็แล้วกันได้หลักฐานเรามีเราเปิดตะกี้เลยก็แคปส่งให้เขาไอ้ Booking ก็แม่งไอ้หน้าจอที่เป็นแบบข้อมูลส่วนตัวมันก็ไม่ยอมให้แคปอีกผมก็ต้องส่งเป็น PDF หรืออะไรแบบนั่งทำมือสั่นแบตก็เหลืออยู่ประมาณ10 กว่า%มือก็สั่นแบบไอ้เหี้ยแบตจะหมดก่อนหรือเปล่าโหลดใบเสร็จใช่ไหมโหลดสลิปอะไรเงี้ยเสร็จก็ส่งให้เขาพอส่งไปในไลน์ไอ้ที่ส่งไปว่ามาถึงแล้วครับไม่มีคนอยู่เลยนั่นแหละเขาไม่อ่านตอนแรกตอนนี้กำลังหัวร้อน5 ทุ่มแล้วง่วงเหนื่อยลากกระเป๋ามาเหงื่อก็ท่วมเสียงก็แหบเพราะว่ากรีดโยโซบิมาส่งหลักฐานไปเรียบร้อย PDF เรียบร้อยเลยแล้วก็นั่งอยู่ที่โซฟาในหน้าเคาน์เตอร์โอ้ยยุงเยอะมาก นั่งอยู่ยุงวินว่องแวงเอาจริงคือมองภาพไปข้างในไฟติดดับแล้วก็มืดยุงเยอะก็รู้สึกไม่ค่อยจะอยากพักเท่าไหร่ละแต่ว่าก็จองมาแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยแล้วก็นอนไม่เท่าไหร่อย่างที่บอกไม่เรื่องมากปรากฏว่าเขาโทรไลน์กลับมาโทรไลน์กลับมาแล้วก็บอกว่าไม่มีที่จองไว้แล้วคือผมต้องทำยังไงครับผมก็ถามออกไปว่าแล้วผมทำไงครับก็จ่ายตังค์ไปหมดแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าก็จองผ่าน Booking ไม่เหรอก็ติดต่อ Booking เอาเองดิเจอคำนี้ไปผมก็อึ้งเหมือนกันนะแบบกูกำลังลากกระเป๋าแล้วอยู่ในโรงแรมแล้วเขาบอกว่าไม่ได้รับอีเมลในวันนี้ผมก็ไม่เข้าใจระบบโรงแรมการจอง Booking อะไรหรอกนะแต่ว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าจะไปอยู่ในจังเมลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ดูจะไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลยเขาบอกว่าไม่มีไปติดต่อ Booking เอาเองแล้วกันแล้วก็วางสายใส่ผมโครมแล้วจะคือวางสายใส่เลยวินาทีนั้นคือหัวร้อนมากแล้วก็คนที่อยู่ในสายผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของหรือเป็นอะไรนะก็คงเป็นเจ้าของละมั้งเพราะว่าเบอร์อยู่หน้าโรงแรมนะฮะพูดง่ายๆเลยว่าเทไม่ได้พูดถึงว่าโอเคจะรับผิดชอบยังไงจะช่วยติดต่อไหมหรือว่าจะทำยังไงคือไม่มีที่พักเนาะลูกค้าจองของคุณไว้ไม่มีที่พักผมเดินไปดูไอ้ตรงตารางที่เขาเขียนลงไว้ว่างโรงแรมก็ว่างมันเลยไม่มีพนักงานไงผมก็คาดหวังเหมือนกันว่าแบบโอเคเขาก็จะช่วยเราก่อนไหมเขาก็ให้เราพักไปก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็ว่ายังไงถ้ามันไม่ได้จะให้เราจ่ายตังค์ไปก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ว่ากันแต่นี่คือ
ไม่แล้วก็วางไปเลยหลังจากนั้นก็บล็อกไลน์ผมไปแล้วมั้งโทรไปก็ไม่ได้ละคือหัวร้อนมากจริงยอมรับว่าหัวร้อนมากนะยืนอยู่ตรงนั้นคือถ้าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะมีปัญหาระหว่างบุ๊กิ้งกับโรงแรมที่บุ๊กิ้งจองไปแล้วตัดบัตรไปจากลูกค้าไปแล้วแต่ว่าโรงแรมไม่ได้รับเงินส่วนนี้ผมว่ามันเป็นไปได้แต่ที่ผมหัวร้อนก็คือมันไม่ใช่ความผิดลูกค้าหรือเปล่าวะในเมื่อคุณเอาเว็บขึ้นไปอยู่ในบุ๊กิ้งหรือว่าไปอยู่ในไหนก็ตามเว็บจองอาม่าอากงอะไรก็ตามคุณเอาขึ้นไปอยู่บนนั้นมันเป็นความผิดของลูกค้าเหรอที่จองโรงแรมคุณผ่านเอเจนต์ที่คุณเอาไปลงไว้คือพอเห็นการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นอันนี้คือเป็นผมนะยังดีที่เป็นผู้ชายตัวควายที่โอเคกูยืนอยู่เปลี่ยวๆในดอนเมืองเวลา 5 ทุ่มมันคงไม่มีใครฉุดไปแต่ถ้าเกิดเป็นน้องผู้หญิงแบบหน้าตาน่ารักเห็นกระเป๋ามาพรุ่งนี้จะบินเช้าค่ะแล้วก็มาเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วก็แบบโดนเทยืนอยู่นอกโรงแรมแบบมืดๆสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเฮ้ยอันนี้มันปัญหาเลยนะคุณจะมีปัญหาอะไรกับเว็บเอเจนต์ของคุณผมไม่รู้ล่ะหน้าที่ของคุณณขนาดเนี้ยที่ลูกค้าแบกกระเป๋ามาอยู่โรงแรมคุณแล้วทำอะไรสักอย่างหนึ่งไหมหรือจะให้ผมจ่ายไปก่อนจ่ายอีกรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยกันมาตกลงกันแต่นี่คือแบบไม่กูไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นกูไม่มาด้วยจะไม่มีใครมาในวันนี้ไม่มึงอยากจองผ่านบุ๊กิ้งมึงก็ไปติดต่อบุ๊กิ้งเอาเองดิคืนนี้มึงจะนอนไหนก็เรื่องของมึงดิอย่างนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อออกมาสรุปวิธีแก้ปัญหาของผมในตอนนี้ก็คือก็รายงานกลับไปที่บุ๊กิ้งนะครับว่าเจออะไรบ้างผมก็เลยลากกระเป๋ากลับมาที่โรงแรมที่ผมเดินผ่านมาเยอะๆแล้วก็เข้ามาถามเขาว่ามีห้องว่างไหมครับคืนละ1,000 กว่าบาทถามว่าแพงไหมแพงกว่าโรงแรมที่โอกินาวาของผมอีกสำหรับการนอนไม่กี่ชั่วโมงแต่นาทีนั้นคือหัวร้อนมาก1,000 กว่าก็1,000 กว่าแต่ว่าตอนนี้คือไม่รู้จะนอนหลับไหมเที่ยงคืนตี 1แล้วเนี่ยพรุ่งนี้ต้องตื่นตี 5แฟนทักมาถามว่าเป็นยังไงก็เลยฟ้องเข้าไปว่าเป็นโดนมาอย่างนี้นะแฟนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรไปเฉ่งให้เพราะพรุ่งนี้ผมจะบินละอาจจะติดต่ออะไรไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งมันคืออยู่ดอนเมืองทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยที่จะต้องเดินทางมาท่องเที่ยวก็อาจจะมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ได้ผมว่าการที่ป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำมันน่าจะดีกว่ามันก็เลยกลายมาเป็นคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ดูบ่นดูหัวร้อนดูอะไรก็ยอมรับเป็นความผิดพลาดของผมไหมที่ผมไม่เช็คกับคุณเจเมื่อเช้าว่าวันนี้มีชื่อผมไหมครับอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของผมส่วนหนึ่งแต่ว่าโดยส่วนตัวคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของโรงแรมมากกว่าที่เขาควรจะแบบเช็คยิ่งถ้าเกิดวันนี้เขารู้ว่าไม่มีลูกค้าถ้าไม่มีชื่อลูกค้าในตอนกลางคืนเลยแล้วผมบอกว่าวันนี้ผมจะไปพักตอนเที่ยงคืนนะครับเขาก็ควรจะแบบฉุกใจขึ้นมาว่าแบบแต่วันนี้คุณลูกค้าจองผ่านทางไหนมาอะไรอย่างเงี้ยควรจะถามผมไหมซึ่งก็ดูเขาก็ตอบปกติว่าก็จะวางกุญแจไว้ให้ลูกค้าไม่ใช่คนผิดที่จองผ่านเว็บเอเจนต์ที่คุณไปลงไว้คือถ้าเกิดเป็นผมนะถ้าเกิดผมจะไม่อยากรับผิดชอบผมก็จะบอกว่าคุณลูกค้าครับผมไม่ได้รับรายชื่อของคุณลูกค้าเลยอาจจะเป็นความผิดพลาดของทาง Booking เดี๋ยวผมจะเช็คกับทาง Booking ให้นะครับแต่วันนี้คุณรบกวนคุณลูกค้าไปพักที่โรงแรมข้างๆก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมติดต่อไว้ให้อะไรเงี้ยก็ว่าไปเพราะว่าเชื่อว่าเขาน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเขาโทรหาโรงแรมใกล้ๆให้ผมก็ได้ผมจ่ายก็ได้ไม่ได้อะไรสงสัยต่อไปนี้คงต้องเลือกโรงแรมให้ดีขึ้นนะครับวันนี้เวลาตี 4:30นะฮะเดินจากโรงแรมมาที่สนามบินเรียบร้อยแล้วก่อนจะกลับผมก็แวะไปทักทายโรงแรมเดิมนิดนึงเผื่อเจอใครนะแต่ว่าไม่มีคนเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกดอนเมืองมันเป็นเหมือนประตูก้าวแรกสู่ประเทศไทยหรือจะออกจากประเทศไทยดังนั้นคนที่มีโอกาสเจอเรื่องราวแบบนี้อาจจะเป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่รู้จะทำยังไงถ้าถูกเทตอน 5 ทุ่มหรืออาจจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติผู้มาไทยครั้งแรกแล้วก็จะได้รับประสบการณ์แรกในไทยไปผมเชื่อว่าปัญหาทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แหละสิ่งสำคัญกว่าการเกิดปัญหาก็คือการแก้ไขปัญหาจะทำอย่างไรมากกว่าถ้าคุณรักจะเป็นธุรกิจในการบริการเป็นโรงแรมเป็นด่านหน้าที่ต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวการทำแบบนี้ผมว่าเลวร้ายมากเลยเช้ามาแล้วหัวร้อนเลยเอาจริงเมื่อคืนนอนไปแค่2 ชั่วโมงเองมั้งตอนนี้ผมวาร์ปมาที่โอกินาวาแล้วนะครับลงเครื่องมาปุ๊บมีข่าวอัปเดตเลยตอนแรกนึกว่าจะจบคลิปไปทั้งอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรื่องราวก็น่าจะกระจ่างแล้วว่าเป็นยังไงสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมอารมณ์ดีขึ้นมากนะฮะเรื่องนี้มีรางวัล MVP ครับต้องมอบให้ตอนที่ผมกำลังนั่งเครื่องจากกรุงเทพมาโอกินาวานั้นเธอโทรไปต่อว่าที่โรงแรมครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวลองไปคุยกับเธอให้เธอเล่าเลยก็แล้วกันนะฮะคุณน้องสาวได้ข่าวว่าเป็น MVP ของเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ผมไม่รู้เรื่องนั่งเครื่องแล้วพอลงเครื่องมาอุ๊ยสถานการณ์คลี่คลายเฉยเลย
เกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิฮะฉันน่ะเมื่อคืนฉันก็นอนไม่หลับพอกับเธอนั่นแหละคือเมื่อวานผมหัวร้อนมากแล้วก็แบบมันจะตี 1แล้วอะก็ยังไม่ได้นอนก็เลยเมาส์แบบโอ้เจออะไรบ้างเล่าให้ฟังหมดทุกอย่างแล้วยายนี่คือให้ผมแคปรายละเอียดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการจองอะไรแม้กระทั่งไอ้บัตรเครดิตที่โดนหักไปแล้วผมก็แคปส่งไปให้หมดเลยซึ่งไอ้โรงแรมอะไอ้โรงแรมมันก็ได้หลักฐานไปแต่มันก็ไม่ทำอะไรตอนแรกเขาก็ตอบกลับมาแค่ไม่มีอะแล้วก็วางเลยก็คือตอนเช้าอะตื่นมาก็แบบว่าเอาจริงก็ยังมีความกังวลอยู่ในหัวนะเพราะก็นอนหลับๆตื่นทั้งคืนเลยฝันเรื่องนี้เลยปะพรุ่งนี้ฉันต้องเป็นคนโทรใช่คือฉันแล้วก็ไม่ชอบโทรไฟกับใครหรอกนะ แต่ว่านี่ก็คือแบบอ้าวก็โมโหทำอย่างนี้ได้ไงโมโหแทนใช่หลังจากประชุมงานเสร็จตอนเช้า10 โมงฉันก็โทรไปแล้วก็คือโทรไปหาเบอร์แรกที่เธอโทร3 รอบแล้วมันไม่ติดนั่นน่ะคุณผู้หญิงนั่นแหละแล้วคนนั้นก็รับแล้วเธอรู้ไหมคำแรกที่เขาแบบเหมือนพูดแบบหลุดออกมาเขาอาจจะไม่ตั้งใจพูดกับฉันก็ได้แต่เขาพูดว่าไหว้ตุ๊ดจีนอยู่อะเอาเธอไปรบกวนเวลาไหว้ตุ๊ดจีนเขาเหรอเนี่ยฉันก็คิดในใจว่าอ้าวเนี่ยก็ยังไม่ได้ไหว้เหมือนกันน่ะแบบจีนทั้งคู่ยังไม่ได้ไหว้เหมือนกันแล้วเสร็จเขาก็แบบเหมือนเรียกให้อีกคนนึงมารับก็เป็นเสียงผู้ชายฉันโทรไปแล้วก็แบบบอกว่าขอตรวจสอบหน่อยค่ะว่าเมื่อวานมีคนชื่อมาหรือเปล่าแบบมีชื่อในการจองและเข้าพักหรือเปล่าแล้วเขาก็พูดว่ามีชื่อนี้มาแต่ว่ามันไม่มีในการจองเขาก็เรียกผู้ชายคนนั้นมาบอกว่ามารับแทนดีแบบแน่เคสเนี้ยอะไรเงี้ยผู้ชายที่วางสายใส่ฉันใช่แล้วเขาก็แบบก็โดนพูดเหมือนเธอแหละบอกว่าไม่มีครับไม่มีAgodaไม่มีรหัสคีย์แล้วไม่มีอย่างเงี้ยคือเขาจะมีความน้ำเสียงความเหวี่ยงอะจ่ายเงินแล้วหรอก็ไม่มีก็ให้ทำไงได้แบบไม่มีอะไรเงี้ยคือพูดแต่คำว่าไม่มีนี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขอบอกเลขการจองใหม่ไหมแบบตอนนี้มีอยู่ในมือคุณก็คีย์ลองหาอีกรอบหนึ่งได้ไหมเพื่อนเนี้ยใจเย็นมากนะปกติเนี่ยจะด่าอยู่ละแล้วเขาก็พูดคำว่าอะไรรู้ปะตอนนี้ไหว้อยู่อ่ะอีกสักประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะขัดขวางการไหว้ตุ๊ดจีนของเขาก็โมโหแต่ก็ข่มไว้แล้วก็บอกว่าโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวบ่ายโมงโทรมาอีกรอบนึงถ้าเกิดแบบมันไม่มีเลขในระบบมันไม่มีจริงๆเลยมันเกิดความผิดพลาดของระบบอ่ะเขาไปมันก็เท่านั้นปะเสร็จแล้วก็คือบอกว่าโอเคเดี๋ยวบ่ายโมงโทรไปอีกรอบนึงนะคะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็วางสายใส่ฉันเลยอ่ะคือแบบว่ามันไม่ควรไหมเหมือนเมื่อวานแหละปิดปี๊ดเหมือนกันแต่ก็โอเคไม่เป็นไรมันก็มีคนอย่างนี้อยู่ในชีวิตเรานั่นแหละฉันก็ลงไปไหว้เลยเรียบร้อยเสร็จไปไหว้ตุ๊ดจีนเหมือนกัน11 โมงก็แบบมีสายที่ฉันโทรไปโทรกลับมาฉันก็จำเลขได้เราก็เป็นเสียงผู้หญิงนี่แหละที่รับตอนแรกคุณผู้หญิงเขาก็แบบบอกว่าเนี่ยต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะแบบว่าเจอชื่อแล้วค่ะก็คือเซิร์ชชื่อแล้วก็เจอแต่เลขการจองไม่ได้อยู่ใน Booking นะคะอยู่ใน Agoda คือผมจองจาก Booking จริงแต่ว่า Booking มันจะมีโคกับ Agoda อยู่ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นโคกับอะไรแต่ว่าเว็บที่ผมจองคือ Booking ตัวใบเสร็จที่ส่งให้ก็คือของ Booking คุณก็ต้องเอารหัสนั้นไปดูแล้วก็ไปดูว่าไอ้ตรงที่คุณส่งมามันไปลิงก์กับอะไรคือแค่เซิร์ชชื่อยังไงมันก็ต้องเจอเว้ยที่ไหนเขาก็ทำกันอย่างนี้ใช่เอาจริงนี่ก็รู้สึกว่าแล้วทำไมไม่เซิร์ชชื่อตั้งแต่แรกเพราะเขาก็มีใบที่เธอส่งให้แล้วเธอก็พูดชื่อเธอไม่ใช่หรอเพราะว่าตอนฉันพูดชื่อเธอไปเขาก็ยังจำได้เลยว่าเธอชื่ออะไรก็คือไอ้ช่วงที่เขาบอกว่าจะไปไหว้ตุ๊ดจีนนี่คือเขาไปนั่งเซิร์ชกันอยู่เขาบอกว่าแต่ว่าจำนวนราคาไม่ใช่ตามที่คุณแจ้งนะว่า400กว่าเท่าไหร่นั่นน่ะมันจะเป็น300จุดๆอันนี้ก็เลยบอกว่าอันนี้ก็ตัดบัตรเครดิตไปเท่านั้นน่ะจะไปรู้ไหมว่าคุณลงโปรโมชั่นอะไรไว้ยังไงมันหน้าที่ของลูกค้าที่ต้องไปรู้ไหมลืมเล่าไปด้วยว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าราคา400กว่าบาทไม่เคยมีของห้องพักเรานะอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้เขาก็แบบบอกว่าจะทำเรื่องคืนเงินยังไงดีคะบอกเลขบัญชีมาไหมหรือว่าอะไรอันนี้ก็เลยบอกว่าพอดีแบบไม่ได้เป็นคนจ่ายแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นคนเข้าพักคือแค่โทรมาแทนเพราะว่าเขาน่าจะนั่งเครื่องบินอยู่ถ้ายังไงแบบว่ามีการคุยกันในไลน์แล้วเห็นว่าอย่างนั้นก็ทักไปในไลน์ละกันแล้วก็จะขอโทษจะอะไรก็ไปคุยกันเอาเองอะไรเงี้ยฉันก็พูดด้วยน้ำเสียงแบบประมาณนี้ด้วยนะตอนนั้นพี่สาวก็อยู่พี่สาวก็อยู่ก็มีการอัดเสียงด้วยเซลเป็นหลักฐานแต่ตอนแรกพูดเหมือนว่าจะคืนเงินจำนวน300เท่าไหร่บาทของเขา
คิดอยู่ในใจนะเก็บคำขอโทษเนี้ยไปให้ไอ้ผู้ชายคนนั้นมาพูดกับเธอดีกว่าทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แบบโทรมาขอโทษฉันอยู่นอกเรื่องทั้งคู่แล้วมาขอโทษกันเองอ่ะมันไม่ใช่เรื่องอะไรฉันก็เลยแบบเหมือนแบบไม่รับคำขอโทษนะตอนนี้ตอนโทรไปก็ไม่ได้ขึ้นเสียงหรือด่าอะไรเลยนะคะพูดด้วยแบบต้องการเค้นให้เขาเซิร์ชให้จริงๆว่าแบบเลขที่จองอะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าเซิร์ชตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะมันก็จบแล้วอันนี้ก็คือแบบเมื่อคืนก็ไม่มีแล้วก็ตัดบทไปเลยแล้วก็คือแบบกูก็เคว้งคว้างอยู่ท่ามกลางความมืดที่ดอนเมืองทั้งที่ห้องก็ว่างนะคือถ้าเป็นชั้นอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะลูกค้าอยู่ตรงนั้นแล้วคุณต้องโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจัดห้องให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเซิร์ชดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงก็ว่ากันไปบัตรเครดิตผมก็ผูกอยู่ตรงนั้นอ่ะจะหักตังค์เพิ่มจะอะไรก็ว่ากันไปอันนี้คือแบบก็เรื่องของมึงอ่ะมึงจะไปนอนใต้สะพานก็เรื่องของมึงอ่ะประมาณนั้นอ่ะน้ำเสียงเรื่องของมึงอ่ะล่าสุดก็คือโอนเงินมาแล้วก็ขอโทษครับเลยครับแบบครับอ่ะไม่อยากได้ยินเสียงเขาอีกแม้แต่วินาทีเดียวคนที่แบบ ทำให้ผมโกรธปากสั่นได้อ่ะคุณผมไม่ได้โกรธมนุษย์มานานมากแล้วอ่ะเท่าที่จำความได้นะไม่ได้โกรธใครมานานตั้งขนาดนี้ตั้งแต่สมัยแบบมัธยมหรืออะไรแล้วอ่ะไม่เคยจะมีใครที่แบบทำให้โกรธเป็นประเภทจะหยวนไปอ่ะแต่อันนี้มันคือแบบโอ้โหทำให้หัวร้อนได้อ่ะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ5 ทุ่มเป็นสถานการณ์การโดนเทห้อง5 ทุ่มไม่คิดจะช่วยเหลือไม่อะไรเลยแล้วก็คำพูดคำจาก็เหมือนกับบอกว่าเราปลอมขึ้นมาเหรอไอ้ใบเสร็จอ่ะก็โอ้โหห้องคืนละ400-500ผมจะปลอมใบเสร็จขึ้นมาทำไมก็เดี๋ยวก็จะรีวิวในทุกช่องทางให้เอาจริงๆคือไม่อยากให้เขาไปทำอย่างนี้กับคนอื่นมากกว่าคือสำหรับตัวผมอะเหตุการณ์มันจบลงไปละเพราะว่าผมก็โอเคหาห้องอื่นได้ในตอนนั้นมันยังมีห้องว่างอยู่1 ห้องพอดีแม้จะแพงเหมือนกันโดนไป1,000 กว่าบาทเมื่อคืน คือราคาที่นั่นเท่ากับโอกินาวาวันนี้เลยห้องหรูๆวันนี้ที่ผมอยู่ตอนนี้ราคาเท่ากันเลยแล้วก็ไม่ได้นอนด้วยนอนไปสักชั่วโมง2 ชั่วโมงถ้าสถานการณ์นั้นน่ะมันเป็นคนอื่นอย่างที่ผมว่าถ้าเป็นคนต่างประเทศที่มาไทยครั้งแรกนี่มันจะเป็นความทรงจำของเขาที่มีต่อประเทศไทยมันเกินไปกว่าการที่แบบคุณเทลูกค้า1 คนไม่รับผิดชอบตัดสายทิ้งแล้วมันจะจบเรื่องอ่ะมันไม่ใช่ไงคือแล้วคนนั้นจะทำยังไงอ่ะเขาไม่มีที่พักในตอน5 ทุ่มครึ่งไม่อยากให้ไปเจอกับคนอื่นอีกแล้วก็จะรีวิวในทุกช่องทางไปตามตรงมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอ่ะอันนี้ไม่ได้ใส่ไฟเลยแล้วก็คดีก็คือจบลงแล้วในการโอนเงินคืนมาถ้าถามว่ามันเยียวยาอะไรไหม กับการที่แบบกูจองล่วงหน้าไป1 เดือนแล้วก็โอนเงินคืนมา500มั้งเพิ่มขึ้นมาประมาณ70 บาทเป็นค่าเยียวยาที่คืนนั้นกูต้องแบกกระเป๋าเดินไปจ่าย 1,100 บาทในโรงแรมข้างๆก็แน่นอนว่าคงโดนแบ็คลิสต์ผมไปตลอดกาลแล้วก็ใครที่จะมาที่ดอนเมืองผมก็จะไม่แนะนำให้ไปที่นี่อย่างแน่นอนเพราะว่าก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อีกใครจะไปรู้ใช่ไหมโอเคขอบคุณคุณน้องสาวมากถือว่าเป็น MVP ถ้าเกิดคุณไม่โทรไปเขาก็คงไม่รู้เรื่องอะไรก็แค่ทิ้งทุนลูกค้าไปคนนึงจบ500 บาทเองก็จบแค่นั้นเองไม่ดิเขาได้ด้วยดิเขาได้เงินเขาได้เงินแล้วก็ทิ้งลูกค้าไปคนนึงโดยไม่รู้สึกอะไรว่าแบบว่ากูผิดอะไรธุรกิจบริการนะมันก็ ควรจะมีสามัญสำนึกหรือว่าอะไรที่มันเป็นพื้นฐานอะผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดกับโรงแรมอื่นๆที่เขามีแบบพื้นฐานของการบริการอะมันจะไม่เป็นอย่างนี้เลยเว้ยคืออย่างน้อยอะสมมติให้พักที่นั่นไม่ได้จริงๆเขาก็เดี๋ยวผมช่วยหาโรงแรมข้างๆให้ครับอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เพราะคนอยู่แถวนั้นก็เชื่อว่ารู้จักกันหมดอยู่แล้วมันยังไงก็ต้องช่วยเหลือลูกค้าก่อนที่แบบ5 ทุ่มแบกกระเป๋ายืนยุงกัดอยู่หน้าเคาน์เตอร์เองอ่ะดังนั้นเรื่องนี้สำหรับผมถือว่าค่อนข้างร้ายแรงโอเคฮะเหตุการณ์นี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้แหละตอนนั้นก็หัวร้อนปากสั่นนะแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ได้บรรยากาศของโอกินาวาได้ทะเลได้กลิ่นต่างๆของโอกินาวาได้เสียงซันชินแถวๆนี้แบบคอยปลอบประโลมมันก็เลยเหมือนกับทุกอย่างตอนนี้แบบผ่อนคลายมากรู้สึกมีความสุขไอเหตุการณ์หัวร้อนที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่กูไม่ได้นอนนั้นว่ามันเป็นคอนเทนต์หนึ่งก็แล้วกันเป็นเหตุการณ์ในชีวิตอันนึงที่โอเคเราผ่านมันไปละอย่าให้เจอโรงแรมอย่างนี้อีกเลยคือพักโรงแรมมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นไทยญี่ปุ่นหรือว่าที่ไหนก็ตามครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยรู้สึกแย่ที่สุด
รู้สึกแย่ที่สุดอะคือแย่กว่าแบบห้องไม่ดีแมงสาบไต่หมอนอีกอะคือแมงสาบไต่หมอนยังแบบโอเคมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นความผิดเขาอาจจะแค่ดูแลความสะอาดไม่ดีแต่มันแมงสาบมันมาไต่หมอนมันก็ห้ามกันไม่ได้อย่างน้อยก็มีบทสรุปนะฮะนึกว่าจะไม่มีบทสรุปซะละอยากรู้มุมเขาเหมือนกันอะเชิญไปออกโหนกระแสกับพี่หนุ่มไหมผมรับความระทมนี้ไปแล้วขอให้ผมเป็นคนสุดท้ายที่ได้เจออะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าตอนนี้อารมณ์ดีละทำคอนเทนต์อะไรดีๆสนุกดีกว่านะฮะคอนเทนต์หัวร้อนนี่ก็ไม่อยากทำเอาจริงบอกตรงๆว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบไม่อยากทำโอเคครับยังไงก็ขอบคุณคุณน้องสาวมากที่เป็น MVP ของวันนี้ไปทวงเงินคืนมาให้และทวงคำขอโทษคืนมาได้แม้จะเป็นคำขอโทษที่ครับแบบไม่จริงใจก็ตามแต่ก็โอเคยังถือว่าก็ขอโทษกลับมานะก็ขอไปปั่นงานแล้วก็นอนก่อนก็แล้วกันนะครับเราวันนี้ก็จากกันไปเลยก็แล้วกันบายบาย บ๊ายบาย ชีวิตของเราพอใจ